ผมอยากสร้างเกมปลูกผักที่เล่นกับเพื่อนได้เพราะว่ากันว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้และถ้าไม่มีความรู้แล้วก็มี AI แต่ก่อนจะไปดูว่าเกมนี้สร้างขึ้นมาได้ยังไงเราต้องเริ่มจากไอเดียกันก่อนครับเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Plants vs Zombies แต่คอนเซ็ปต์ของเราคือปลูกผักปกป้องบ้านและเอาชีวิตรอดไปกับเพื่อนเรียบง่ายแบบ Ultra Smooth เอาล่ะมาเริ่มสร้างกันเลยสำหรับเกมนี้ผมใช้รถบัตร AI และใช่ครับคลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากรถบัตรแล้วแค่อธิบายไอเดียจากนั้น AI มันจะช่วยเปลี่ยนไอเดียของเราเนี่ยกลายเป็นเกมที่เล่นได้เพราะฉะนั้นต่อให้ไม่รู้โค้ดเราก็ยังเริ่มทดลองสร้างเกมของตัวเองได้สำหรับคนที่สนใจผมมีโค้ดส่วนลด 30% ใช้โค้ดได้เลยครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปและขั้นตอนแรกของผมก็คือการโยนคอนเซปต์เกมทั้งหมดให้ AI ครับแล้วมันก็ตอบกลับมาว่ายอดเยี่ยมเกมพร้อมเริ่มออกแบบและสร้างโค้ดแล้วจากนั้นมันก็ให้ผมเลือกประเภทของเกมจะทำเป็น 2D หรือ 3D ลงมือถือหรือเดสก์ท็อปแล้วจะเล่นคนเดียวหรือเล่นหลายคนซึ่งแน่นอนว่าผมเลือก 3D Desktop Multiplayer สิ่งที่ผมต้องทำต่อไปนี้มีเพียง2อย่างครับอย่างที่1กดอนุมัติส่วนอย่างที่2ตรวจมนต์ไม่นานมันก็สร้างเกมเสร็จและนี่คือผลลัพธ์จากพร้อมแรกครับตอนนี้เกมก็มามีเป็ดด้วยเป็ดแฮมดูมีพัมกินที่เป็นชีวุ้น ลงเครื่องซักผ้าไหม มีแคบเบดมีพริกเนี่ยมีแครอทด้วยก็มีข้าวโพดด้วยแล้วตอนต่อสู้แล้วก็แบบยิงนี่โอ้ยมีกระสุนรีโหลดได้ พืชยิงไหนพืชยิงวางพืชยิ นี่ งจะมัน เพื่อนเนี่ยยิงอยู่เนี่ยปุ๊บเฮ้ยอย่าตีบ้านไม่ทักซี่เชียว ส่วนพื้นและภาพฉากหลังทั้งหมด AI ก็สร้างแอสเซทขึ้นมาเองครับแต่มันดูไม่ค่อยเหมาะกับเกมของผมเท่าไหร่ผมเลยเอาออกและเปลี่ยนพื้นแบบเป็นโมเดลแทนก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับต่อไปผมอยากที่จะเปลี่ยนตัวละครเริ่มต้นของผมเนี่ยให้กลายเป็นโมเดลเป็ดของผมเองแต่ก่อนจะเอาเข้าเกมได้ผมต้องจัดกระดูกโมเดลก่อนหลังจากซ่อมเป็ดเสร็จผมก็ Export โมเดลออกมาเป็นไฟล์ GLB แล้วก็ส่งให้รูทบัตใส่เข้าไปในเกมแต่แทนที่มันจะใช้โมเดลของผมมันกลับสร้างเป็ดตัวใหม่ขึ้นมาแทนจริงๆก็ใช้ได้นะแต่ผมอยากใช้ของผมไม่ดีหลังจากอธิบายกันใหม่ในที่สุดดักซี่ก็เข้าไปอยู่ในเกมแล้วครับแต่มันดูนิ่งไปหน่อยเนื่องจากไม่มีแอนิเมชันเลยเราก็เพียงแค่บอกให้ AI เติมแอนิเมชันเข้าไปครับแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้ตอนนี้ดักซี่สามารถเดินต๊อกแท็กแล้วก็กระโดดดึงๆได้อย่างสมบูรณ์แบบครับจากนั้นผมก็ลองเพิ่มมุมมองแบบ Third Person เข้าไปซึ่งจริงๆแล้วไม่จำเป็นเลยแต่มันก็ทำให้เกมน่ารักขึ้นดีนะตอนนี้เกมเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ยังเหลือปัญหาอีก1อย่างครับถ้าผมเดินเข้าไปที่หลังบ้านจะเห็นได้ว่าบ้านบังตัวละครของผมจนมองไม่เห็นเลยผมเลยกลับไปบอก AI ว่าทำให้บ้านโปร่งแสงและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมว่ามันแปลกๆนะหลังจากแก้อีกรอบคราวนี้บ้านจะโปร่งแสงเฉพาะตอนที่ตัวละครเดินเข้าไปอยู่ที่หลังบ้านแล้วครับแบบนี้ค่อยดูเป็นเกมขึ้นมาหน่อยรีวิวผักของผมจะมี5อย่างแครอทข้าวโพดฟักทองกะหล่ำและพริกแบ่งออกเป็น3ประเภทโจมตีป้องกันและสิ่งกีดขวางต้นแรกเป็นแครอทเน้นดาเมจแต่ยิงช้าข้าวโพดยิงเบาแต่ยิงเร็วแต่ระยะยิงน้อยกว่าแครอทฟักทองกับกะหล่ำก็คล้ายๆกันครับเอาไว้ป้องกันพริกจะเผ็ดหรือก็คือจะเผาศัตรูครับพูดถึงศัตรูก็จะมีแมงเต่าเขียวแมงบินกระแดะแมงมุมทมิฬและบอสกุจิป่าอเมซอนเมื่อเกมของผมเนี่ยมันเล่นได้แล้วผมก็ลอง Publish ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มของ Rosebud ตัวเกมสามารถเปิดเล่นผ่านเว็บไซต์ได้ตามปกติแต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งถึงผมจะเลือกมัลติเพลเยอร์ตั้งแต่แรกเกมก็ยังไม่มีระบบสำหรับชวนเพื่อนเข้ามาเล่นครับผมเลยต้องสั่งให้ AI มันสร้างเมนูพร้อมระบบสร้างห้องและเข้าร่วมห้องขึ้นมาและตอนนี้ก็ได้เวลาชวนเพื่อนขึ้นมาเล่นแล้วครับเอาลิงก์ไปในห้องกลางกูไม่รู้กูสีอะไรเขียวมั้งเหลืองราคาใครวะอาขาดภู1 2 3 4 5 6ปัญหาคือเกมรองรับแค่5คนครับกูขอแก้โค้ดเกมแป๊บหนึ่งจะได้เล่น6คนผมก็ใช้รถบัตรแก้ไขปัญหาหน้างานได้เลยมึงสุ่มชื่อเหรอแล้วใครมาสุ่มชื่ออยู่เนี่ย นักเก็ตนี่ เอ็มมาแก ที่เร็วมาก นักคิดที่เร็วมากๆ กูสามารถกดสตาร์ทได้ด้วยเหรอ ไป ยังไม่มีโค้ดแบบไม่มีโค้ด แล้วกูต้องปลูกอะไรอ่ะ เนี่ยเราเงินเราแชร์กันนะเว้ยแครอทมันคือไอ้เคี้ยมึงปลูกไปแล้วสุดยอดไปเลย แล้ววงรอบๆของไอ้นี่คืออะไรวะได้บัฟ วงผัก ยืนอยู่ใน ไม่ใช่ผักมันจะยิงให้เรา มี เว้ย TS ด้วยเหรอ
มึงกดไอ้เหี้ยใครกดรีโมทผักไอ้เหี้ย อ้าวแล้วตังค์อ่ะ ไม่เราก็เสียตังค์ พัก อีก ไว้นะ ทุกคนเราสามารถแบบกดตัว C ได้นะเว้ยมันจะเป็นมุมกล้องแบบตลกอ่ะ โอ้ย เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไปเริ่มครับ first person third person เนี่ยแล้วเราก็ยิงมอนโง่ๆแต่ว่าเราไม่มีผักช่วยยิงว่ะไอ้เหี้ยมึงไม่มีเงิน เพอร์ซันแม่งเหมือน ไอ้ฟุกกูหันหน้าไม่ได้ฟุก หันหน้าไม่ได้คืออะไรวะ มันหันไม่ได้ มัน จอบ คือต้องปรับถ้ากดตัวซีปรับไปมุมกล้องไอ้เนี่ยมันหันได้ไม่สุดเว้ย ล็อกเลยอะ อะไรคือหันได้ มัน ไม่สุ หั ด น วะ ได้ไม่สุด อ๋อ อ๋อมัน เมาส์หลุดปะ อ๋อไม่มันยังดีเทคเมาส์มึงอยู่เว้ยแต่ ใช่ ไม่ ใช่มันจะเทค มึง เมาส์ เปลี่ยน เดี๋ยว แค่ เมา มุ ส์ ม หลุด กล้ จ อ อง เนี่ย ไหนอยากได้อะไรกัน กูอยากได้ยิงแรงว่ะ อ๋อ ใครปลูกพัมกิน กูไม่โดนเนี่ย แม่งวุ่นวายอย่างว่าไม่งโคตรตลกเลยแม่ง เฮ้ยแล้ว เป็ดแต่ละตัวเดินอ่ะเฮ้ยกูชอบมุมกล้องดิเอ้าเฮียแม่งไม่มีผักอีกแล้วเกิดเฮียอะไรขึ้นเนี่ย ลบลบ เหี้ย มันมีระบบรีฟัน จริงคนเป็นระบบฟัน ไอ้เหี้ยคือระบบรีมูฟไม่รีมูฟไปเลยมันไม่รีฟันได้ด้วยซ้ำว่ะไอ้เหี้ยกูเร็วมากกูเร็วมากกูเร็วมาก ทำได้ไงวะ มึงเร็วได้ไงก่อนมันกดไอ้นี่ไง มึงเปิดเชียร์จี้เหรอ ถ้าเฉีย เล่ ง นเรา อะ ดิเน็ต มันเซิร์ฟเวอร์ เอ็มบอดเบสเอ็มบอด บอด นี่ดิกูล็อกหัว เหี้ยโหดว่ะโหดว่ะ โอ้ยิงแม่งเลยเฮียคนโต อะไรอ่ะเอาอะไรดีวะ ไปควิก เอาพริกก็พริกคลิกก็คลิกวางพริกดีกว่าวางเข้าไปเฮียทำไมเงินเราเยอะวะหมดละไป อ๋อคือกันบ้านอ่ะเกมเนี้ย เข้าไป ใช่เป็นเกมแนวกันบ้านเว้ย พูดดี ทันวาทาซอมบี้เวอร์ชันก็ไม่เชิงพูดดี ถูกต้องแล้วครับ ผักตายได้ด้วยเหรอ รวม ใช่ผักตายได้ นี่ เว้ โหด ย เลย เอาอะไรดีวะ เหี้ยกูเลือกกลาง ผักยิงไกลกับเอาเฮียใครชนะวะ เอาวาง ได้ มาเลย กู เหรอ เราได้อะไร ผักยิงแรงวะ เปิดดูได้นะรูปดาว ปัก อ่ะ กิ่งแรง ชาร์ปชูเตอร์ผักยิงแรง ไม่รู้ว่า มัน เป็น ปิดทันได้ไหมโอ้ปิดได้ ไอ้เหี้ยแล้วพันกูปิดด้วย อะไรผิดนะ เอ้าแล้วทุกคนปิดไปเลยเหรออ๋อ เอาทุกคนเปลี่ยนมาเลยเหี้ย เอาคนนึงปิดไม่ปิดมันเลย เหี้ยแชร์ เดี๋ยวพวก ระ มึ บ ง บหนึ่งเป็นเซลล์ว้ย เกิดอะไรขึ้นวะอะไรแชร์ เกิดขึ้นเลยเกิดอะไรกันเลย อะไรวะเกิดพวกมึงเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรเฮียไม่เห็นเกิดเลยนะ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเอาแล้วไม่เคิวเริ่มใหม่อ่ะคืออะไรวะ ทำไม เอ้ยทำไมชื่อมันแปลกๆวะไอตัวเนี้ยมึงดูดิ คิปเปอร์ไอ้มาร์กเหรอไอ้อันนี้มาร์ก มึงปะเนี่ย อันนี้มาร์กป่ะ อันไหนอ่ะกูอยู่นี่ไง มึงชื่ออะไรไม่ใช่คิปเปอร์มึงกระโดดดิ อันนี้กู เอามันกลายเป็น เอ้ยกูไป ไอ้เหี้ยแล้วมัน วิ่งไววิ่งไว แล้วไหนดักเก็ตกูมันกลายเป็นมาลาดอ่ะเหี้ยเฮ้ย ตลก อะไร ว่ะ วะสปีดที่นักเก็ตกูอ่ะเฮ้ยแล้วผักกูหายหมดเลยพวกมึงดูจอกูดิเหี้ย ของคุณเนี่ยจะผักยังอยู่นะครับ พวกมึงดูนี่ดิไอ้เหี้ยผักกูหายหมดเลยแล้วกูชื่อใหม่ด้วยอะ ผักยังอยู่นะครับคุณโจกูเนี่ย ไอ้ผักกู ป หาย ลูกขึ้นเลยไอ้มาร์กมึงปลูกดิ มึงปลูกขึ้นปะ เดี๋ยวปลูกนิ้วไอ้ ปลูกผักอะ แต่ตรงที่กูยืนเนี่ยมึงปลูกได้ปะไอ้ตรงที่กูยืนอ่ะ อ่า เอ้าแล้ว มึง มัน ปลูกผักซ้อนได้ปะ ไม่เห็นปลูกเลยไอ้เหี้ยกูยังเห็นของกูเหมือนเดิมนะแต่ อะไรวะ คนด้วย มันหลุดไงมันหลุดไปปะเอาแล้วมึงหลุดไปได้ไงเนี่ย ไม่แต่มันปลูกทับพืชเดิมอ่ะแล้วพืชเดิมไอ้มาร์กมันไม่มีเว้ย แล้วมันมีกระสุนยิงปะเนี่ย กูมีกระสุนแม่งในกูยิงอยู่เนี่ยแล้วถ้ากูลบต้นไม้อ่ะพวกมึงหายปะเก็บกูลบต้นไม้ หายหายไปเลย ไอ้เนี่ย เฮ้ยอะไรแค่หลอดเลยเนี่ย ไม่อยากรู้ว่าในคอมมันออโต้เอมปะ ไม่ออโต้ มันอัพเมาส์ เหี้ย มือถือไม่ออโต้แอสซิสไหนวะ มึงดูด้านซ้ายล่างนะมึงเห็นสปีดบอร์ดป่ะ แท็กไอ้โคตรแท็กอะ ไอ้เหี้ยมึงดูซ้ายล่างมึงเห็นสปีดบอร์ดไหมไอ้เหี้ยแต่มันหมุนอยู่แหละ ไม่โคตรเล็งอะเฮีย ไอ้เหี้ยจะไม่หมุนอยู่แหละ ไอ้มึงทำอะไร แล้วมึงดูไอ้เบสพยายามทำตามไม่แย่แฮกครับ มันไม่ ผม เนี แฮ ย ก นมึงดูของกูนี่มันสมูทนี่ นะกูปลูกฟูแครอทหรือฟูข้าวโพดอ่ะกูว่ากูไม่ต้องเดินด้วยซ้ำอ่ะ คือ ลองดิ แต่ข้าวโพดหรือแครอทอ่ะนั่นแหละ เฮีย ปลาปูอะ เฮีย เนี่ยแล้วก็เนี่ยเอาข้างๆเนี่ยให้มันเป็น แล้วก็เลาะขอบให้เป็นพัมกินสร้างบ้านแล้วไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งสร้างบ้านนี่ ดูเป็นรูปเป็นร่างกันหน่อยเฮียทำไมร่วมมือกันดูดีจังวะเอ้ย
ไอ้ มัน เหี้ มี ย แครอทหลงเหลือมานิดหน่อยไม่เพอร์เฟกว่ะ อ้าว ลงไปแล้ว เพอร์เฟกแล้วเพอร์เฟกแล้วอ๋อโลก อ้าว โลกกูเป็นความโลก ไอเบสออกไปไหนวะ เนี่ยไม่ไอเบสมาอยู่ในนี้ เนี่ย นี่อย่างเนียน เรื่องหมุนเนี่ย ไม่ กู ได้ ว่าเกมนี้ทำให้เด็กโกผักไอ้เหี้ยเดี๋ยวผักไม่จริงมึงตายอ่ะ เอ้าทำให้เด็กชอบผักไงผักป้องกันบ้านได้อะเด็กๆได้ชอบผักก็ได้นะเว้ย เขาก็ไม่กินอยู่ดีเขาไม่ปลูก กูไม่รู้จะ ไม่มีอะไรแล้วกูว่าพอแล้วเถอะแม่งเดี๋ยวตัดคลิปยาก ไอ้กูอยากรู้ตอนบ้านโดนตีแตกไอ้เหี้ยนี่ต่อให้หน่อยเอ้ยว่ะแล้วถ้าเกิดไม่มีผักเลยกินอย่างเดียวรอดไหมวะ เฮียกูต้องกลับมาแอคทีฟแล้วอะ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยบ้านแตกไอ้เหี้ยแตกอย่างเร็วเลย และนี่ก็คือเกมปลูกผักมัลติเพลเยอร์ที่ผมใช้ AI สร้างขึ้นมาภายใน 6 ชั่วโมงครับ และแน่นอนว่าตัวเกมยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำทั้งระบบศัตรูระบบป้องกันบ้านหรืออัปเกรดผัก แล้วก็ฟีเจอร์ที่เพื่อนเสนอกันมา เช่น ระบบลมและชุบชีวิตเพื่อให้เกิดความวุ่นวายมากกว่านี้ลิงก์เกมอยู่ใต้คลิป แต่ผมยังเก็บบั๊กไม่หมด ถ้าอยากเห็นผมพัฒนาเกมนี้ต่อฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยครับและถ้ามีไอเดียว่าเกมนี้ควรจะเพิ่มอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับบางทีไอเดียของคุณอาจจะเข้าไปอยู่ในเกมผมจริงๆก็ได้ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ